คีย์แคปให้กลายเป็นคิวจอยจะว่าไปมีใครเคยเล่นเอเจนต์นี้บ้างไหมฮะแน่นอนว่าคิวจอยเนี่ยเขาเป็นขวัญใจใครหลายคนเราก็ด้วยซึ่งคิวจอยเนี่ยเป็นเอเจนต์ประเภทเซนติเนลที่เก่งมากๆเราจะต้องทำให้ตัวเขาเนี่ยมาอยู่ในคีย์แคปเล็กๆอันนี้ที่สำคัญคือรอบนี้เนี่ยเราจะเติมลวดลายของสกิลเขาไว้ที่ฐานด้านข้างที่เป็นกราฟฟิตี้และในที่สุดคีย์แคปคิวจอยก็ถูกรังสรรค์ออกมาได้โคตรจะเจ๋งแต่จริงๆเราก็ยังคงสงสัย